คนวันนี้ฟ้าอยู่ที่ Arden Hotel and Residence นะคะ เป็นโฮเทลแล้วก็ Residence ระดับ 4 ดาวที่อยู่ใจกลางเมืองพัทยากลางค่ะ สวัสดีค่ะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของล็อบบี้นะคะ ก็มีที่ให้นั่งรอค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็มองออกไปนอกกระจกก็จะมองเห็นสระว่ายน้ำเลยนะคะ ซึ่งตัวสระว่ายน้ำเนี่ยแหละค่ะเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย รสมะพร้าวอย่างเดียว มีรสอะไรนะคะ อันนี้มะพร้าวรวม มะพร้าวรวม กะทิรวม กะทิรวม โอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีบริการไอติมกะทิให้ทานฟรีด้วยค่ะ ที่นี่แผนกต้อนรับเขาก็จะเปิด 24 ชั่วโมงนะคะ มีชัตเติลบัสรับส่งให้ฟรี แล้วก็เช็คอินบ่าย 2 เช็คเอาท์เที่ยงนะคะ มีที่จอดรถแล้วก็ Wi-Fi ฟรีค่ะ สระว่ายน้ำนะคะ เป็นสระว่ายน้ำกลางแจ้ง มีทั้งสระผู้ใหญ่สระเด็ก ตัวสระนี่คือจะเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ ความยาวของสระก็คือยาวไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งของตึกเลย แล้วก็จากที่ฟ้าไปมาหลายๆที่นะคะสระที่เนี่ยถือว่าสะอาดมากๆน่าลงเล่นมากๆเลยค่ะ มาดูห้องพักกันบ้างค่ะ ห้องที่ฟ้าเข้าพักจะอยู่ชั้น 7 นะคะ เป็นห้อง Deluxe Pool View ค่ะ เข้ามาก็จะเจอกับเคาน์เตอร์ครัวเลย มีเตา Interaction นะคะ มีอ่างล้างหน้าให้ค่ะ แล้วก็ขนาดของห้องเนี่ยก็จะอยู่ที่ 35 ตารางเมตร มีทั้งเตียงโซฟา โต๊ะทานอาหาร มุมทำงานทีวีนะคะ แล้วก็มีมินิบาร์ด้วยค่ะ จะอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นพวกมุมชากาแฟแบบชงนะคะกาน้ำร้อนแล้วก็มีน้ำเปล่าให้2ขวดค่ะ ตู้เสื้อผ้าค่ะด้านหน้าตู้ก็คือจะเป็นกระจกเงาให้นะคะ2 บานเลยแล้วก็ด้านในตู้ก็จะมีเป็นชุดคลุมอาบน้ำไม้แขวนเสื้อตู้นิรภัยไดร์เป่าผมร่มรองเท้าแตะสลิปเปอร์นะคะถือว่าครบแล้วก็ส่วนของห้องน้ำก็ค่อนข้างที่จะกว้างค่ะมีทั้งอ่างล้างหน้านะคะชักโครกอัตโนมัตินะแล้วก็ห้องอาบน้ำที่เป็นในส่วนของฝักบัวแล้วก็มีอ่างแช่น้ำนะคะเป็นอาบน้ำแอบอยู่ตรงนี้ก็คือถือว่าใช้พื้นที่ของห้องน้ำได้แบบคุ้มมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือ Welcome Drink ของที่นี่นะคะน่ารักกระจุกกระจิกมาก มีทั้งน้ำผลไม้นะคะแล้วก็ป๊อปคอร์นกรุบๆค่ะ ส่วนมื้อเย็นนะคะก็จะฝากท้องไว้ที่ห้องอาหารของโรงแรมค่ะ My Bistro นะคะอาหารที่นี่นะคะเขาก็จะมีทั้งอาหารจานเดียวที่เป็นอาหารไทยมีพิซซ่าเบอร์เกอร์นะคะอาหารฝรั่งก็มีแล้วก็เมนูเส้นแบบสปาเกตตีก็มีค่ะรวมไปถึงของหวานที่อร่อยมากๆเลยนะคะชอบมากเลยก็คือข้าวเหนียวมะม่วงค่ะราคาอาหารต่อจานนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 200-300 บาทเท่านั้นเองค่ะ และสำหรับใครที่จองห้อง Family Room มานะคะ ก็รับ Afternoon Tea ฟรีแบบนี้ไปเลยค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆ แต่ถ้าเกิดใครที่จองเป็นห้อง Type อื่นมานะคะ ก็สามารถสั่งเพิ่มได้ค่ะ มากันที่มื้อเช้าอย่างรวดเร็วนะคะ ก็ที่ห้องอาหาร My Bistro เหมือนเดิมค่ะ เข้ามาก็จะเจอกับซูชิบาร์นะคะสลัดบาร์ค่ะ แล้วก็ที่ชอบมากๆเลยก็คือเขาจะมีเตา Introduction หรือว่าเตาแม่เหล็กไฟฟ้าวางอุ่นอาหารทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ทานอาหารที่แบบอุ่นๆร้อนๆนะคะ อันนี้คือชอบมากๆเลย แล้วก็ที่อร่อยเลยก็เนี่ยค่ะ ขนมจีนแกงเขียวหวานอร่อยมาก และอีกมุมหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยสำหรับบุฟเฟ่อาหารเช้านะคะก็คือมุมขนมปังปิ้งค่ะที่นี่เขาก็จะมีขนมปังให้เลือกหลายแบบแยมก็หลายแบบค่ะแต่ว่าฟ้าจะชอบทานกับไข่ดาวหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ นอกจากสิ่งอำนวยความสะดวกที่ฟ้าเล่าไปทั้งหมดแล้วนะคะที่นี่เขาก็ยังมีห้องสปานะคะมีบริการนวดนะแล้วก็มีพวกซาวนาด้วยนะคะและใครที่อยากจะไปเที่ยวที่ชายหาดนะคะตัว
โรงแรมก็อยู่ห่างจากชายหาดแค่ประมาณ 1.4 กิโลเมตร ถ้าเดินไปก็ใช้เวลาไม่เกิน 15 นาที หรือถ้าขับรถไปก็ไม่เกิน 5 นาทีเท่านั้นค่ะ หลังจากเข้าพักมา 2 วัน 1 คืนนะคะ ก็รู้สึกประทับใจมาก ๆ คือการบริการค่ะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่าง ๆ ครบครันมาก ๆ ฟ้าคิดว่าเหมาะทั้งเข้าพักระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวเลยนะคะ ที่สำคัญคืออยู่ไม่ไกลจากชายหาดแล้วก็ร้านสะดวกซื้อด้วย บางช่วงราคาต่อคืนที่นี่แค่ 2 ใบเทาเท่านั้นเองค่ะ ใครที่มองหาที่พักระดับ 4 ดาว ที่นี่ถือว่าคุ้มค่ามาก ๆ แนะนำเลยค่ะ ก่อนไปอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ ของฟ้าด้วยนะคะ หึ